ตอนนี้การรถเข้ามาเนี่ยมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างเรามีการตรวจหมดนะครับแล้วรถยนต์รถต่างๆเหล่านี้มีการรับบัตรหมดเลยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์เพื่อความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในมสวนิสิตบุคลากรคณาจารย์ตลอดจนผู้ใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างยังมีอยู่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ดำเนินการเองโดยมหาวิทยาลัยที่เป็นเสื้อสีชมพูเพราะทั้งริมฟุตบาททั้งหมดเป็นเลนจักรยานรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็ต้องมาจอดในที่ที่เรากำหนดให้เรื่องสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาเนี่ยตอนนี้มหาวิทยาลัยเราก็ดำเนินการไปได้ระบบมาตรฐานแล้วระบบมาตรฐานประปาของเราเนี่ยก็จะรายงานทุกสัปดาห์ต้องเจออีกนะคือเรื่องในอนาคตปีหน้าเราต้องปรับปรุงอาคารพื้นฐานเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มากนะต้องฝากไว้เลยว่ามันต้องกระทบเรื่องการเรียนการสอนแน่นอนเพราะเป็นอาคารที่เป็นแหล่งปฏิบัติการส่วนใหญ่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตอนนี้ก็ต้องฝากทางประชาสัมพันธ์พวกในปีหน้าเนี่ยเราก็จะรองรับเป็นเจ้าภาพเป็นสถานที่จัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของนักเรียนแล้วก็จัดเป็นสถานที่จัดการแข่งขันพิธีปิดพิธีเปิดแล้วก็สถานที่แข่งขันสนามส่วนใหญ่ใช้ที่มสวศรีโรจน์ที่อำเภอพลักในการแข่งขันนักกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินะครับก็มาทั่วประเทศสะท้อนให้เห็นว่าเราเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคมเป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นสมบูรณ์แบบในการแล้วก็มีเรื่องของอินฟราสตรัคเจอร์เพียงพร้อมที่จะรองรับในการจัดงานใหญ่ๆได้